งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งสวัสดีค่ะพบกับช่องหนูดีมชาแนลจ้ามื้อนี้กินง่ายๆสไตล์ดีมี่ก้อยไข่มดแดงจ้าดิมขอตั้งซื้อมันว่าก้อยไข่มดแดงเกาะแข้งเกาะขาพุ่นเด้พี่น้องจ้าอาหารชั้นสูงเด้อจ้ามื้อนี้เบิ่งกันเลยนี่ใกล้ๆเลยเป็นจังไดคะเป็นตาแซ่บบ่ดิมเฮ็ดเองเลยเด้อแต่ว่าข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งเองเด้อจ้ามากินกันเลยบ่เว้าหลายมันเสียเวลานะพี่น้องจ้ามาเริ่มเลยเนาะเอาเลยสุดยอดฝีมือนี่บ่แม่นฝีมือเด้เมนูนี่แซ่บขนาดพี่น้องเฮ็ดเองรสชาติมันถูกใจจ้ะหอมข้าวคั่วขนาดข้าวคั่วก็คั่วเองนะจ้ะแต่ว่าบ่ได้ทายวิธีทำเนาะในครัวค่อนข้างสิฮ้อนดิมเลยบ่ค่อยอยากทายปานใดให้มักเมนูนี่เริ่มกดไลค์ให้ดิมด้วยจ้าฝากกดติดตามน้ำเด้อแซ่บขนาดพี่น้องคนเราติดมือดีขึ้นอย่างนี้เน้นๆเลยครับสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาขออนุญาตใส่ซอนเคลียร์เบิ่งกันสัดๆเลยพี่น้องหลายอีหลีจ้ะนี่จ้ะไข่ใหญ่ๆเลยเน้นๆสุดยอดสุดไปไหมสุดงาไหมสุดกิ่งไหมแซ่บขนาดจ้ะไข่ใหญ่ๆเลยอ่ะวางเขากันเขาติดมือดิแซ่บพี่น้องสุดยอดนี่จับปอนจ้าแซ่บอีหลีพี่น้อง
ซ่บผ่อนทุกคลิปเลยพี่น้องเอ้ยจำน้ำครับ แบบอีหลีอีหรอกระดอกกระเดียกแซ่บโพดแซ่บโพดแซ่บบักโม่บักแตงเฮ็ดเองกะจุ่มเจ้าของเพิ่งออกจากขั้วน่ะเนื้อยังมายุบอยู่ก็แบบบล็อกโคลีป่ะสุดยอดความแซ่บแซ่บดีเป็นยังหัวหอมแดงใส่น้ำเอาขี้เหี้ยเบอร์ละเอาไหมแบบแซ่บแบบเชฟคันสันจ้ะเข็มคัดสันยังวะเตี้ยคาดไม่ถึงวันแรกเล่นมุกพร้อมแบบเลยโอ้เหงาออกพี่น้องเอาแว่นก็ได้ถ่ายคลิปแบบเรียลไทม์บุญเล่ภาษาอังกฤษก็มาว่าผิดว่าถือก็ว่ากันนะจ๊ะลืมเข่าไปเลยเป็นไดจ้าพี่น้องเลยสิว่าจังไหนก็ไม่ได้กินน้ำดอกกะติว่ามันยังจ้ะกินเพื่อหัวก็หยุ่งน่ะมือมันเปื่อนจัดเลยบ่ได้มัดผมไหมเนาะ
สุดยอดพักตามเอาข่าวกันคำสุดท้ายวันถิดจากลากันไปพักเบิ้ลเลยพี่น้องสุดยอดเบิ้ลเท่านั้นความแซ่บสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย